ยกเลิก RT-PCR ครั้งที่ 2 Test and Go กักตัว 1 คืน เข้าไทย 1 มีนาคม 2565 ข่าวดีนะคะสำหรับเพื่อนๆที่กำลังจะเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go ตอนนี้การตรวจ RT-PCR จากเมื่อก่อน 2 ครั้ง จะลดเหลือเพียงแค่ 1 ครั้ง ซึ่งจะเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไป INN News ได้รายงานว่าประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้าแห่งประเทศไทยได้กล่าวว่าหลายประเทศในแถบตะวันออกกลางและก็ทางยุโรปได้มีการผ่อนคลายมาตรการการเข้าประเทศเป็นอย่างมากที่ผ่านมาทางหอการค้าก็ได้ฟังเสียงสะท้อนจากผู้ประกอบการหอการค้าอยากให้มีการผ่อนคลายมาตรการ Test and Go และก็ลดจำนวนวันการกักตัวเพื่อทำให้บรรยากาศในการท่องเที่ยวนั้นดีขึ้นโดยเฉพาะการตรวจ RT-PCR Test ของนักเดินทางขาเข้าประเทศที่จะต้องตรวจถึง 3 ครั้งซึ่งครั้งที่ 1 ก็คือก่อนที่จะเข้าประเทศภายใน 72 ชั่วโมงครั้งที่ 2 คือวันแรกที่มาถึงประเทศไทยและครั้งที่ 3 ก็คือวันที่ 5 นับจากที่วันเดินทางเข้าซึ่งก็จะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวจะต้องได้รับการตรวจหลายรอบซึ่งหลายประเทศนั้นจะเน้นการตรวจเพียง 72 ชั่วโมงก่อนที่จะเดินทางเข้าและก็เน้นการฉีดวัคซีนครบโดสเท่านั้นหอการค้าไทยจึงเสนอให้รัฐบาลพิจารณาทบทวนคลายมาตรการ Test and Go เนื่องจากว่าระหว่างเดือนนี้จนถึงเมษายนถือเป็นช่วงไฮซีซั่นที่มีนักท่องเที่ยวจากต่างชาตินิยมเดินทางมาประเทศไทยโดยเฉพาะนักธุรกิจที่ต้องการเดินทางมาทำธุรกิจก็จะเป็นการสร้างความเชื่อมั่นให้นานาชาติเพิ่มขึ้นอีกกรุงเทพธุรกิจรายงานว่าสบค.ชุดใหญ่ได้มีการประชุมเพื่อปรับมาตรการการเดินทางเข้าไทยแบบ Test and Go โดยเมื่อก่อนได้มีการตรวจวิธี RT-PCR 2 ครั้งปรับเป็น 1 ครั้งและครั้งที่ 2 นี้จะตรวจโดย ATK ด้วยตัวเองในวันที่ 5 โดยจะเริ่มวันที่ 1 มีนาคม 2565 เป็นต้นไปการเดินทางเข้าไทยโดยทางอากาศทางบกจะต้องมีการลงทะเบียนผ่าน Thailand Pass นะคะและเมื่อเข้ามาแล้วก็ต้องใช้หมอชนะสำหรับผู้ประกอบการโรงพยาบาลหน่วยงานต้องใช้คอสชาส่วนการเดินทางทางน้ำนั้นก็คือจะต้องลงทะเบียน COE พอเข้ามาแล้วก็ต้องใช้หมอชนะนะคะการเดินทางทางอากาศให้พำนักรอผลการตรวจในชาเอ็กซ์ตร้าพลัสหรือ AQ 1 วันส่วนทางน้ำรอผลการตรวจบนเรือโดยจะต้องมีหลักฐานการฉีดวัคซีนทั้งการเดินทางทางอากาศทางบกและทางน้ำจะต้องได้รับการฉีดวัคซีนตามเกณฑ์ที่กระทรวงสาธารณสุขกำหนดเป็นเวลาไม่น้อยกว่า 14 วันก่อนการเดินทางและจะต้องมีหลักฐานการจองที่พักทั้งทางอากาศทางบกมีหลักฐานการจ่ายค่าที่พักชาเอ็กซ์ตร้าพลัส1 คืนเพื่อจะรอผลตรวจเชื้อวิธี RT-PCR ส่วนทางน้ำนั้นไม่ต้องนะคะการเดินทางทางอากาศประเทศใดก็ได้โดยเที่ยวบินตรงหรือต่อเครื่องทั้งผู้เดินทางแซนด์บ็อกซ์และ Test and Go ส่วนทางบกประเทศเพื่อนบ้านเข้าด่านทางบกในจังหวัดที่กำหนดก็คือมีหนองคายอุดรธานีและสงขลานอกจากนี้ที่ประชุมสบค.ก็ยังเห็นชอบลดวงเงินประกันสุขภาพจากเดิม 50,000 เหรียญสหรัฐลดลงเหลือ 20,000 เหรียญสหรัฐหรือว่าไม่เกิน 700,000 บาทต่อรายซึ่งก็ครอบคลุมเพียงพอต่อการรักษาโควิดซึ่งประมาณ 300,000 บาทต่อรายนอกจากนี้นะคะก็ยังมีมาตรการการเปิดเรียนแบบออนไซต์อยู่ได้กับโควิดทั้งในโรงเรียนประจำและก็โรงเรียนแบบไปกลับในกรณีที่ผู้สัมผัสเสี่ยงสูงและติดเชื้อโควิดสำหรับโรงเรียนประจำกรณีนักเรียนหรือครูเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงต่ำก็สามารถจะเรียนออนไซต์ได้ตามปกติแต่ก็ต้องสังเกตอาการและก็ประเมิน TST ถ้ากรณีนักเรียนหรือครูเป็นผู้เสี่ยงสูงก็
ก็จะต้องจัดการเรียนการสอนและก็ปฏิบัติกิจกรรมใน Quarantine Zone โดยยึดแนวทาง Sandbox Safety Zone in School เป็นเวลา 7 วัน และต้องติดตามอาการอีก 3 วัน สำหรับการตรวจคัดกรองหาเชื้อ ถ้ามีอาการก็ให้ตรวจทันที และให้ตรวจครั้งที่ 1 ในวันที่ 5 ถึงวันที่ 6 หลังจากสัมผัสเชื้อ และตรวจครั้งสุดท้ายในวันที่ 10 หลังจากสัมผัสเชื้อ และสถานศึกษาก็จะต้องจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม และก็จะต้องประสานกับบริการสาธารณสุขตามระบบอนามัยโรงเรียน แล้วถ้านักเรียนครูเป็นผู้ติดเชื้อ กรณีนี้ก็จะต้องพิจารณาร่วมกับหน่วยบริการสาธารณสุขและคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัด จัดทำ School Isolation ตามแนวทาง Sandbox Safety Zone และก็สถานศึกษาหรือโรงเรียนนี่ก็ต้องจัดการเรียนการสอนอย่างเหมาะสม โดยจะเน้นการระบายอากาศสำหรับโรงเรียนไปกลับ กรณีนักเรียนครูเป็นผู้เสี่ยงต่ำก็ให้เรียนออนไซต์ได้ตามปกติ และก็ให้สังเกตอาการและก็ประเมิน TST ถ้ากรณีนักเรียนครูเป็นผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ก็จะต้องกักตัวที่บ้านหรือสถานที่ตามคำแนะนำของหน่วยบริการสาธารณสุขเป็นเวลา 7 วัน แล้วก็ให้ติดตามอาการอีก 3 วัน สำหรับการคัดกรองหาเชื้อก็ถ้ามีอาการให้ตรวจทันที แล้วก็ตรวจครั้งที่ 1 ในวันที่ 5 ถึง 6 หลังจากสัมผัสเชื้อ และก็ตรวจครั้งสุดท้ายในวันที่ 10 หลังจากสัมผัสเชื้อ แล้วก็โรงเรียนนี้จะต้องจัดการเรียนการสอนให้เหมาะสม แล้วก็ประสานหน่วยงานสาธารณสุข และกรณีที่นักเรียนและครูเป็นผู้ติดเชื้อ ก็ให้ปฏิบัติตามมาตรการการรักษาของกระทรวงสาธารณสุข แล้วก็จัดทำ School Isolation ตามความเหมาะสม โดยคณะกรรมการโรงเรียน ผู้ปกครอง ชุมชน และสถานที่ศึกษาจะต้องจัดรูปแบบการเรียนการสอนที่เหมาะสม โดยเฉพาะกลุ่มที่ไม่มีอาการ ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะคะในการลดมาตรการบางขั้นตอนลงไป เพื่อความสะดวกของเพื่อนคนไทยที่จะเดินทางเข้าประเทศ และคาดว่าอีกในไม่ช้าก็คงจะมีการลดหลายๆมาตรการลงไป และในที่สุดก็คงจะมีการยกเลิกการกักตัว และสามารถที่จะมาใช้ชีวิตปกติ และเปิดประเทศ 100% เหมือนอย่างที่ประเทศอื่นๆในขณะนี้